เนี่ยจ้ะซิมกันแซ่บจ้ะเป็นแล้วกินได้แล้วจ้ะมื้อนี้สิเฮ็ดสมผักมีต้นหอมมะเขือกระหล่ำแล้วก็มีเครื่องปรุงมากก็สิมีเกลือข้าวเหนียวน้ำตาลจักหน่อยแล้วก็น้ำมาเขาสูตรที่บ้านใส่น้ำบ่เขาบ่ได้ใส่น้ำเปล่าอันประมาณจำนี้ได้ยังหน่อยหลายถ้าหน่อยหลายนี่เวลาขันเขามันสิเละเขือเฮานี่ก็สิหั่นใส่ที่หลังสิคั่นอันนี้ก่อนคั่นพักก่อนคือวิธีคั่นสมพักเอาสิคั่นในนี้ก่อนเนี่ยกระหล่ำกับหอมบัวก่อนแล้วก็จะเอาเกลือมาใส่คั่นก่อนใส่เกลือแล้ววันนี้ก็เมื่อคั่นกันนะค่อยๆคั่นไปนี่คือช่วงนี้อากาศเย็นคั่นแล้วมันก็มือพูดแล้วมือ2 มือก็ได้กินแล้วถ้าอากาศร้อนคั่นมือเดียวก็ได้กินเลยผักมันก็เริ่มสลบแล้วที่บ้านคั่นแล้วเราเพิ่นสิบ่ล้างมันก็สิเอาน้ำเต้าเข่าใส่เลยเพิ่นบ่ล้างเพิ่นบ่ไปล้างน้ำถ้าผู้ใดมากล้างน้ำก็เอาไปล้างนวดคั่นน้ำนึงก็ไปล้างแล้วก็มาปรุงเครื่องเห็นปะเริ่มสลบแล้ว
ใส่เกลือจักหน่อยก่อนพอหักผักเข้าสลบแล้วได้แล้วเข้ากับสีมาเอาปลาเขือใส่เขาก็จะใส่เขาข้อหนึ่งไม่ต้องใส่หลายใส่จักหน่อยพ่อแล้วก็น้ำตาลลงจักหน่อยตาลลงแล้วก็ทานให้เข้ากันก่อนมาพอเขาลงน้ำพักมันมีน้ำอยู่แล้วเขาก็เงยออกมาเขามันก็สิเงยเองใส่หมดเลยก็ได้สาเหตุที่ใส่น้ำเขามาเนี่ยเพราะว่าสมพักมันก็จะได้เป็นเร็วมันก็จะแสบพร้อมขั้นแล้วเนี่ยแล้วเขาก็จะมาซิมมึงว่ามันพอหรือยังรสชาติมันพอดีหรือยังก็จะได้เติมน้ำถ้ามันจืดไปเขาก็จะได้เติมเกลือทีนี้เขาก็จะมาเติมมาน้ำเข้ามาเนี่ยข้าวเหนียวเด้อเห็นบ่มันก็ซ้ำนี่ก็สิได้แล้วเห็นบ่บัดนี้เขาก็สิมาเก็บใส่กระปุกแล้วถ่ายกินมื้ออื่นก็กินได้แล้วนี่คือกินตอนนี้เลยก็ได้นี่เป็นแล้วนี่แต่วันก็ผสมหลายแต่ว่าเก็บใบมื้ออื่นเนี่ยมันก็สิมันรอมันเปรี้ยวมันสมบัดนี้ก็สิมาเก็บใส่กระปุกนี่มื้ออื่นก็ได้กินแล้วนี่ถ้าไผมักสมก็เอาไว้ที่2 มื้อพอดีเลยกระปุกหนึ่งนี่สมพักแล้วพี่น้องเฮ็ดบ่ยากเฮ็ดง่ายมื้อนี้แล้วมื้อหน้ามาพอกันใหม่เด้อจ้ะเด้อจ้ะซิมกันแซ่บจ้ะเป็นแล้วกินได้แล้วจ้ะ